Zani leitung bup ki po na UN Security Council panina okas khasom ni le nga ni na leitung bup ngam som nga ki pol te na Russia te tunga Ukraine te to unconditional ceasefire pa ban na lo ina kilem na bol un kiro non ke un chi na ngam som ngan lai khang na na nei UN Security Council chi pen leitung bupตัว UN กิปอนะเข้มตัวมาอะไรเวลาสั่งเป็นทุนในเป็นที่นะตัวสุงะปามิเนนอมตอนตุงเป็น US ต่อ China ต่อ UK ต่อ France ต่อจังเงินะรัสเซียต่ออามาวตึงฮีงำซ้อมงากิปอลาลายอาคากอุหางินะตัวฮีอามายซิมสุกดาวเราตึงอดียกเดียกอทุปิตึงของซิมฮีนะตัวสุงะอดียกเดียกอซิมนาสงปันรัสเซียติดตรงยูเครนตัวกิเลมุนจียากรรมเปล่าโลเป็นอิสราเอลอินเกนโลเซนอินเกนโลอินเดียอินเกนโล USA อินเกนโลฮี Ladies and gentlemen, I would like to read a statement on behalf of Albania, Andorra, Australia, Austria, Belgium, Bosnia and Herzegovina, Bulgaria, Canada, Costa Rica, Croatia, Cyprus, Czechia, Denmark, Estonia, Finland, France, Georgia, Germany, Greece, Honduras, Hungary, Iceland, Ireland, Italy, Japan, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Monaco, Montenegro, Netherlands, New Zealand, North Macedonia, Norway, Panama, Poland, Portugal, Republic of Korea, Republic of Moldova, Romania, San Marino, Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, Switzerland, Ukraine, United Kingdom, and the delegation of the European Union. In US แต่ไอซองอินะ China แต่ไอซองอิน India แต่ไอซองอินอามาวรัสเซียและยูเครนอากิเลมดีงตัวซะปีรัสเซียแต่ตุงa pressure เปล่าฮีเซนแต่และอินเดียแต่บลายแล้วมาบริสุงรัสเซียตัวกี่ปอลหินไอดิ่งมาใช่ไหมนี่ in US แต่ดินมุนเป็นตัวมุนารัสเซียเราดิ่งมาแต่ US แต่ต้องตอมคัดกี่ก่อนทลายให้ชินกิโมไทยกันิดาแต่ต้องจามันนี่แต่ของไอซอง UK แต่ของป่ายนะไอซองกำเลียนสุดว่ากี่ไงสน US China India ตัวแต่นั่นป่าเราฮีตัวไอมันนี่นะฮิรัสเซียและยูเครนกาลกิเลมไทยนางเป็นZelensky le ตัวไอเกลและปูตินและตัวไอเกลและฮิเนโตแต่อินตัวไอเกลยูโรเปียนยูเนียนแต่ไม่นะอามาวมาฮันเจียมาโคลดิงดินมุนเฮชินะกิโมไทย Let's start with the Ukrainian letter. What do you make of this offer from Zelensky? Zelensky ปูตินอะไรคักตัวกิสัยอันมาสังเกตZelensky ปูตินไล่อักคักช่วยแย่นหมายนะยังไงสุดนะส่วนอีพอเข็นแขนดึงมั่วในไงเอาอกเต้นบางน้อมย้ำฉีแหละโดนัลด์ทรัมป์กลุ่มเปียงกะตกตักเตะปูตินเป็นกว่ามันสบายตรงอาศับจ่อลุกกำกี่หูดีงาจงอาศับจ่อลุกโดนัลด์ทรัมป์กันกระสำโซฮีจินแย่นี่นะโดนัลด์ทรัมป์เป็นปูตินมา US กับมาลาสกากิมุปีนะองกี่หูฮีปูตินตัวร้านขัดเวกี่หูเบคิโลวินะมีของไงส่งตัวจังฮีหมุนตัวมันชิเนี่ยรัสเซียและยูเครนเตกิมูเซลUS เตปลายเตรูบิวให้ส่งอินJared Kushner ส่งSteve Woodcock ให้ส่งอินชินี่ Woodcock แต่ให้ส่งอินกิโมเซลฮีตัวกิโมเซนชุกิมนาซางะไทยโลว่าให้แหละไมค์การจังกิโมกิตัวร้านะนอสาทัวโดนทำมินอภัยปีหีนะตัวเป็นทรัมกลุ่มเปียงเซปโตปันกิปันตัวนี้แหละซอมนี่เลงกกฟิฟอริคาดองฮีฟิฟอริคาเบย์คิลาส่งแซมไลฮีไอส่งตัวกระเรียนนกเป็นบางยามสิแหละUS และอิหร่านกาลองดูคิดตักเตะขัดไว้แบกโดนัลด์ทรัมป์รัสเซียเตงกาลกิเลมหนังที่แซมนั่นเลยอามันอิหร่านกาลอบวยปีมันส่งเหตุไทยตัวจังในตัวแต่เปิดไม้อิหร่านกาลหูหลอกโดนัลด์ทรัมป์ตัวโดข้อมนอนลอยจังรัสเซียตัวนู้นละกิเลมนู้นเกี่ยวละกิเลมแล้ว US และปลายแซมาตัวซาองกีไว้บวยปีนอนเราดิ้งอาชีส่งให้ดิ้ง US แต่หันจำปีนาต่อรัสเซียยูเครนกาลกิเลมหนังไว้หอมนาเป็นอะฮอลสอดขึ้นได้ตัวไอ้มันนี่นะจีรันสกินอะไรขักนะส่งบังนักยาลยามจีแหละ US เตจงอิหร่านกาลหางนะบวยมาหิมันอินจีไอ้แต่งี้นะกิเลมนายบอลกูริงฮีไม่ตั้งกี่ตัวนี่กี่โหกูริงฮีรัสเซียลำปันกิเลมนาลงกุและยูเครนเตเป็นเรดี้ฮิวงสวิตเซอร์แลนด์ให้ส่งตุรกีให้ส่ง
อารับงำคัดไปว่ากิโมดิ่งนาดูแหละกิงอาฮีจีนะจีลันสกินแกนี่ตัวไล่ขากเป็นจิลันสกีนะตัวนี้เลยซ้อมนี่เลงกจูนขักกิปัดอาณาขากเขนะไอซงปูเตนินจิลันสกีโตกักกิกุบเดียงอาฮีซงเห็นจิลันสกีโตกิโมเดียงอมเลาฮีจีอาปูเตนินจิลันสกีไล่ขากเป็นทัวนั้นสิมเลาทัวนั้นสิมเลาตักเตะอสอดละวะจิลันสกีนะอามายท่านเอแคมไปอุตชิไมนี่ปูเตนกาบดิ่งองกิปันตวินะ40 days bombing campaign ni som li sung ki zon tak a Russia ga makap a hi zong ina Russia te i sumbol na lam hitale mei tui wa hitale kap chi takin ka bina ai zong tun tuan ni som li bel chung tung hinin Ukraine ten zong za zo xiang zo lo Russia zong zom Russian zong Ukraine kap chi tak kap Ukraine zong zom ina ai zong palai a sem ning amawi dei tuak om lo hai maninaตัว UN Security Council แต่นะออกัสขาจางนะงำซ้อมงากิปอลาลายองไปกี่กะเฮตัวหลายตะกรัสเซียแต่ตุนนามุนตัวจางเลียนโตกาลกิเลมนาบอลิงตัวไอ้นะจีลันสกินแกนี่จีนอมนะปูเตนินอังเย็ดเด่นแกมาแต่ยูเครนเต้นต้องอภิยังนบละอุรัสเซียเต้นลันไหนเราปียหิงกำความแต่งก็ว่าฮิเบตแฮนจะอเกนเด่นแกเป็นยูเครนเต้นเปโซเราไอ้จางรัสเซียและยูเครนอกิเลมโซเราหินZelensky le khak chi hanga Russia te de ina apeding hi ton lawin tua itun na mun chiang liana kilem na boring hi cha gen hi lam khat panin gen le hang bol tua itun na mun chiang lian to kilem na boring chi pen Ukraine te kin yam khan ma mai Russia te ka gam pan cha kha shat on la ei tang bet khap jong nong ki pe ke in chen to chang kilem na boli chi level thua man pani Ukraine ten kilem na de hi manina akin yam khiat zolai ve so ki ai jong Russia teอีเด็กจะดูฮบจะเป็นเปล่าดิ่งฮีตัวจังตัวเจลันสกีปูเตนอะไรขับเป็นกาลกิโดเจรปันกิปันปูเตนไอเหตุเทนังกำมัลปูเตนโตนักกำมัลตั้มเป็นฮีจินกิแกนี่นะบางหางตัวดงเจลันสกีนะปูเตนนั่นโตงำเด่นแก่ยามชีแหละเจลันสกีเป็นอามาตุนอีเกนจานายเกนดานะอามันร้อนส่งนักเซตักบอลไทยตากาลพวลเลียนะส่งกาลกับแต่ไปโลซาดงร้อนตัวน่าเซมไทยตาไอยังตัวเข้มเปจิลันสกินอามากว่ากี่หาดนะตัวฮิเปอมาเลยนะเยอรมนีเตยูเคเตฟรนเตโปแลนด์เตไอซงนะยูโรเปียนกำตั้มปีเตนดอลลาร์ US ดอลลาร์ไอพิอาร์ซงยูโรเปียนสุมินัยซงนะบิลเลียนซิมาเลยตัวนั้นนะเปียสุมนั้นนะหูตัวหางจิลันสกินหิงกาลเป็นเก่งกว่ากี่โดฮิโลฮีเกนเลลเลงซงที่กำแพงแต่ดิ่งหอยตัวนั้นแล้วก็เลือกดิ่งเอาจิกมาหน้าพัลไงเราดิ่งรัสเซียนเกี่ยงลักขินแหละมีดังแต่ต้องละไทยดิ่งไงแต่ที่องดินปีเดียงนุสโลดิ่งจีนั่นน่ะไทยจางรัสเซียหลังหาเขาตะกาเปล่าที่นะอาไม่ลายขากนะสงะปูเตนอามิมาลินนะพินหน้าหม้อนะกุมต่ำใจส่งตัวและรัสเซียกำไว้ให้ส่งนะต่ำอากิยลเป็นเฮจีนะตัวนี้ซ้อมนี่แหลงกจูนขักกิปาราจีลันสกีลายขากตัวร้านี่นะกิเจ็บเตะสักไทยตัวเตสงบางยามชีและปูเตนเป็นกลุ่มสอมสังอิในถุมพัตตารัสเซียกับมาประธานน้องเซปตัวจอกลุ่มสอมนี้ในกลุ่มงกพัตตากลุ่มสอมนี้ในกลุ่มงกประธานน่ะเซปสงะอลังวาลสินเซนกลุ่มสอมในกลุ่มถุมกิมเป็นยูเครนดาวนาจังไอซองอินโซโลฮีเตจีนะจีฮันสกินแกนี่รัสเซียยูเครนกาลกิโดจอตัว full invasion องเปียนจอเบลกลุ่มเลียวาลเฮนไอซองรัสเซียแทนไครเมียโดเป็นตัวนี้แหละสอมในลีฮีตัวนี้แหละซ้อมเลลีปานินะซ้อมนี้เลลีจางให้ละกลุ่มซ้อมมิตาต้นซ้อมนี้เลงกกซ้อมนี้แหละสังอิสงอากิลุดดีง่ายจางกลุ่มซ้อมในกลุ่มนี้วาร์ซิสเซรินตัวเป็นปูเตนินกลุ่มปีน่ะเซปแคมเปวีอลังยูเครนโดนานาซาเทียลาโซนายโลหิเตตัวกำมัลนานาเกนี่ปูเตนินกาลแล้วนาและอามายกลุ่มตำนาตกิไซจิลันสกินานาพินบอลตัวจางตัวลายตักเป็นรัสเซียเตสีตัมมาโมจินาข้าคารินาตัวซ้อมทุมกิมอาซิเดนฮิลแต่ตัวเป็นปูเตนกียงตัวนั้นอินโฟเมชันองกิเกนโลเฮียมั้งนั่งกับมังแต่ของตัวนั้นองเกนโลให้แหละน้ำมูนบเลวิดีโอพรูฟสินะวิดีโอเป็นองลักแค่ทยุงตัวสองแกนี่ตัวเป็นรัสเซียเตโตนะเข้ามาใหม่ปูเตนมิมาลไวปาหินกาลกับไวตัวจางนี่นะรัสเซียกำสงะวันมันนัสตักินขังนี่นะไม่ตุยหักสันเอามินรัสเซียมีแต่อินมา second mobilization จริงมีแคมเปญงากับหลุดโลพามอนิรังคนหลายด้านอภิยังกิดิ่งเป็นกิมามาฮีเหลามามาฮีจีนะจีลันสกินนั่นนะแกนี่
ตัวจังนอตกูเรียเตเลเซนเตตุงอากิงาอังกาลาโดปานให้มันินอีกิโดไลเลเบลรัสเซียเตเลเซนเตนองหุเบลองหุมันแต่นางละมาปังเต้นซงหุเต้นตันินจินไอซงอินนางาดิงหอยโลดิงฮีชีนะจีลันสกินแกนี่กิเลมนาได้ตะปูปีมาซาตกิบังอาไอซงอินจีลันสกินปูเดนอภินนานาตัมเปียนฮีhi atwa Zelensky lai khak na songa sen tele North Korea ten ong hu ke le nang pen gal zo loading chai zong ni tu te khong in zong sen te om ke le Russia pen gal do zo loading pa hi te chi khong ai zong siang ta an again bat bat won ai zong tua ma banga a Ukraine lam zong gen le hang Ukraine te drone zat nam tam pi tuang gal a ding lian a zat pa lo hang mo a kong chen chi mai ni to pen sen pa na drone a ding lak pia lak hin Ukraine zong gal van bol na sen tonga kinga ve a zong sen ten pen amawi sumbol na usa pe sen te pen amaya sumom nak lelem to ma banga gam khat pat pe pe apai le zong amaw bom khiat lo in sum to hi lian lian ni na US zong to sen in sumbol khom ve Russia zong to bol ve to kom ma Ukraine zong to bol ina ai zong hi Ukraine lam le ni tum lam ten again te Russia te mei tui pen sen ten nak lei pen ai changa sen te ong ho sa hi te chin lam khat panin gen le hang bel Ukraine zong in sen tonga kinga tuang gal ado zo hi chi lang zong ki chi thei pia le in mai la mona bela mau sen pan ron le non lo ding Taiwan pan la ding chia Taiwan pen pit mara ne ya han cham no buhin ai zong Taiwan zong koi chang tung ding ki gen thelo chi phon ni Russia te tang tu itel sin sen sa hi na Russia te na khan to ding triads moตัวร้านอาหารตุจอนนเราจังอินะเชงคัมส์ที่เฮลนาเป็นมันลังตะกาองเปียงรัสเซียเตตังทุสงะตัมเวปีตัวขินังจิอินาเกนนบนารัสเซียเตเป็นตุนเมตุฮักสันนายจงบวยนะตัมปีตัวไหนมันอินะเชงคัมส์ที่เฮลนางเปียงดิงฮีกูเตนิขัดงวกทุนในนาโตรัสเซียอุกจิบจีเป็นเบย์ดิงฮีจากแกนนวมหินตัวซาจิลันสกินปูเตนอเกนเป็นบางหางองเกนงำยำจีและรัสเซียเตยมอสโกเขาส่งสงครามมาตัวจังรัสเซียเตยเขาปีนี้นากอลเป็นเซงปีตาบักตัวส่งจันนันกาบินะยูเครนเตเท่าตั้งรถนาปานินะไตสักว่าอัดร้อนเตแรงขยินรัสเซียกำส่งอวดนับเป็นกับเทดิงดินหุ่นตรงองตัวให้มานินะจีลันสกีส่งอากิมวงมาฮีที่แรกที่เขียนเลยตัวจังฮีตัวไล่ตักเรียนบางอีจูเตส่งอินยูแกส่งโปแลนด์ไอส่งfriend dai zong Germany dai zong adiak hitengin Russia to ki ho lo phamo ring hi China to lai tak ahan chama Putin to ki ho pi ring angai so lai tak hui Yes, I mean, it's the big three economies, the UK, Germany and France, as you say, looking for a way, a possible opening to engage with Vladimir Putin alongside Ukraine and basically to bring Europe to the negotiating table. They've been sidelined for years. In Ukraine ten awut na pe Russia ngam song kap thai chi hanga Russia te zong in Ukraine gam song awut bang kap thai aki bang sin huina azo alel chi lian belom lo ai zong mei kha song back Ukraine ten Russia te tung pana alak ki u lei tang pen tai za le som nga asaw na tai za le som nga azai na tai za le som nga tua wal bang Russia te nung kik sak zo hi to hin hi Ukraine ten Russia gam song awut na pe kap lian thai chi chang back zong hi lo na amawinga kido kipat lim pan Russia gam song Moscow ma mai tale Moscow to akinai aki gam lai tale Russia million teng pen amaw Ukraine ten wai lian thayo in to rana Russia million pol khat anwai thei na nga bel Russia gam songa Ukraine mi te om ding ki sam to chang mi khat pe om nang yak nai zong ina amawi meeting honding to ani to mon amin chai zong ma deทุกันสิมไตพิลนาเป็นอะไรเวลาสังมาไม่ตัวหินยูเครนเต้นส่งตัวจะพิลรัสเซียเป็นกี่ต่างไงส่วนเราฮิดิงฮีตัวจังปูเตนิอมนามอสโกมาสองกาลกิดานาหุยหลักกาลกิดานานัดเซตักเลยตุงบุบมาอาสังเป็นฮิดิงากี่ไงส่วนไหนเว้ US เตของเบลมาตัวจะพิยังกาโรลวินดิโมครีซีกำส่งไงจังเท่านางอนตัวมีอรุณสิมอมไทยลายใช่ไหมเนี่ยขัดเวจังส่งมามอสโกเลยคอมมิวนิสต์กัมเปียนเตเป็นza security เขาตะกาบอลหินะอดียกมอสโกข้อปีบังตัวนักอ่อนเป็นยูเครนเต้นไม่กวางสักโจตัวไอ้เจ้ายูเครนเต้นลายหักเตตัวจะปียรัสเซียลาวนะตอนนั้นหักเราหินะกิเลมนาบอลริงฮี
ตัวร้านฮีเจียตุงลำเปียนมาปนามอเย็นไทยนาทานางะหนาวสัวคีกาลไม้ตั้งกี่ตัวอนากิโดนาเลียนยูเครนแต่เป็นตัวนี่ละซ้อมนี่ละงกะองชาติกี่ตัวกี่บางเฮตัวเอเปิลคาเลเมย์ข้าสุงารัสเซียแต่อลักษะอะไรตั้งยูเครนแต่อลักกี่เป็นรัสเซียแต่ยูเครนเลยตั้งอลักเข้มไปวี 0.4% พาฮิจินกี่แกนี่อาตัยอินเกนเลยหังเบลไตใจเลยซ้อมงาสกวายบางเฮนะไอซงอัปเปิลเซนิเกนจางอินต่อมาไม่ 0.4% นี่จีเป็นตัวละขัด sorry ตัวละลีจีนะฮีเย็นแต่นะรัสเซียเต้นมีตัวขัดบางอามัดแหละต่อส่งปัญญาเซเลนสกี้เต้นลีหอนแค่สาวจีนะมั้งเนี่ยเลยตั้งเป็นรัสเซียเต้นตั้มปีตักยูเครนนี่เสงสวะเสขัดกี่มาลาหินตัวเอเปิลคาเลเมย์ค่ะยูเครนเต้นตั้มปีละแค่สาวฮีอินตัวกาลกิโดน่าเป็นเขียนในโลเปลี่ยนฮีจะส่งอากิเกนและรัสเซียเต้ส่งเซนเต้และนอร์ทโคเรียเต้นชาตังมาตอนนั้นหูเซนเต้นสุมบอลน่าลำตอนนั้นหูจีลันสกีเฮเลซงอามันซงลุงไอเย็นนะคอนแทรคของตัมเปียงงะมั้ง US เตตัวเซฟคอปติ้งกันอีกแล้วตัวเซฟคอปติ้ง sorry อาระเบียเตซง UAE เตของตัวเซฟคอปติ้งคอนแทรคตัมเปียงงะเตสุ่มเป็นองลุดแล้วดิ้งฮีจามูซงเฮเตตัวจังอีจูเตจีหางะรัสเซียเป็นอลาววีเวลจีลันสกีจีโลรัสเซียเดตกาอโดงำกว่ามัมโลตัวเห็นรัสเซียกาลดังนังเป็นยูเครนเตพิลนาอโลเทโลกิซัมตัวจังฮีอดีตเฟรนด์เตยูเกเตเลจามันนี่เต้นยูเครนเป็นหัวจิตะกาหุยนะตัวลายตักเลียนาโดนทรัมมินละรัสเซียยูเครนกิเลมนังไปมาเกนาเกนนอนหรอกในตัวเตเลโดนทรัมซาเด็กบางอังกิเลมแล้วไอ้จังพอดีเดียงอมหินตัวร้านของไปสวกเลยละรัสเซียยูเครนกากิโดนาเป็นองเขามาคาริงเฮองเขามาคาริงมีปอลคาริงซองเอาโมเกนในตัวเตซองปาลอุปมอริงเฮจามันนี่เตซองปาริงเฮจะซองอากิเกนเฮโปรเตนินตัวเป็นช่วยลำเฮียจีอาเก็นซงเลลมาไกเตะกากับตัมปีซงสีวิดีโอพรบนางอนตรงหลักไทยดิงดินมูนาอมเซงปีตาบักของซงองกับไทยมอสโกของซงกับไทยเตะที่ยูเครนได้เป็นลาวไวมาอินบางและตัวกีมอสวิตเซอร์แลนด์มั่วกิมูปีโกเลนใจจีดันละมาของไปหลังกิเลมเด็กตัวให้เกยบางละกาฮีจีลังสกินเกยเป็นองพินฮีนักกุมพิเศษกุมสอมนี่เลยกุมกุศลรัสเซียเป็นเสวยเป็นดินมุนาตุงามีเต้นกิมัดกิเฮนนาลาวินะกุมสอมและกุมทุมบังยูเครนนาโดหางอินาโซโลนาฮิมานินตัวลายตักงาพอละซงเลนาฮิมานินจีองพินเป็นนองกายฮีจีดันละมาองไปและรัสเซียนยูเครนเป็นตัวสร้างเข้าตัวเท่าตั้งสังดิงเฮรัสเซียเตปูเตนอินทาวิวนักกีบอลเลยนะปูเตนนี่นักเกนนะรัสเซียเตนเป็นกาลไม้ตั้งยูเครนเตกิโซฮีจินเกนะรัสเซียเตนยูเครนเตเป็นออร์แกนิกมิสไซล์เตตุกิกับโลฮีตอนนั้นอลาวหัวกาลวันยูเครนเตตุงกิซังโลฮีจินะปูเตนี่นักเกนเฮ As for our new weapons systems, they do appear. Что касается наших новых систем, This они also applies to Orshnik, hypersonic intermediate-range ballistic missile. In Putin zong ama tum takin akidom ve lai muna belom. Ai zong khe to pa ya mi gam balak lian pen, leitung ahak sa pen. Drone ของตัวกีกับดิงมิสไซล์ของกีรถดิงวานแรงของตัวบอมกีเขียดดิงตัวเบลออลินนี้กำส่งอากาศกับแค่รับตัวสีเลียนเป็นอักษะเป็นหินตัวมุนะรัสเซียเต็นตัวลายตักโซลายฮิยังจีนะปูเตนินนั่นเกนี่อะไรตุงบุบมาใหม่ละกำซ้อมงาเก็บปอลายส่งตัวนั้นจีเต็นปูเตนเป็นมิเหมาะปาโมนางอีกำตัดนาเป็นมันเราหนังลังคาระอยู่กลางแต่ตัวดิ่งเก็บุงจีขัดส่งเย็นเด่นแก่อินปูเตนี่ละเม็ดนาเกี่ยวเป็นกวยาอมลายแบกยามจีและ US China อินเดียส่งเบลซาปูเตนาดิ่งมวนไว้เกยเดียก China US ฮิตเกลเป็นปูเตนลังคัดเลียนเปล่าไหนโลตัวงาใหม่กิเลมนาส่งละเม็นกอมตัวเกลยูเครนเป็นละโซดิ่งจีขัดส่งละเม็นกิ้วเกี่ยวเว่ลายอะไรล่ะจะกิดิ่งจีละภาษาขัดกิปัสสาจีขัดต่อเขาเต็นตนาอมลายฮินะตัวงำซ้อมงากิปอลเต็งบังินปูเตนตัวรันเมสองปิยาหิมานินะปูเตนเป็นเกยง่ายสุดนานเบลกินยำสักโซโลดีงารัสเซียยูเครนเป็นองกิโดเว่ลายดิ่งฮีโดนัลด์ทรัมป์ละกำกิโฮนางเย็นปีนอนเวทโลเซนเตปลายเซบสักดิ่งละยูเครนเตอุดโลตัวให้มอกินยูรุปกามาบวยนาเป็นสะมาลาฮิจินกิมุเทตัวจัง
Donald Trump zong interview na ki bol liang ina Zelensky USA pen to lai tak Iran gal hangin amao vai zong hom kop ding om chi mai ni mo zo lai manina Russia Ukraine gal ong vai hom zo lo hi chi age ni na Russia le Ukraine ten amao le amawa kilem na bor som hi chi to ki sai nang bang chi ngai son na hiam cha ki dot chang na Donald Trump ina lungdam huai ma hi I would love to see to ran ong kilem theu le lungdam huai ma thing hi President Zelensky wrote a letter to President Putin. He wants the two of them to meet to hash out the end of the war in Ukraine because he thinks you are too busy with the war in Iran. Is he right? Well, I don't know. I'm glad that they're maybe talking about meeting. I think we had a lot to do with it. I know exactly what you're doing. Nung khabek bakin gal ka ba si pen tur som ni le tur nga bangina mi pia si zong belom ma ai zong sol ya mo mostly soda gal ka ba si tur som ni le nga bang phai manin aman la nga ma ki lem thai li ngo ki sam he chin ya ni And, you know, we've had a lot to do with it. We'd love to see they're two very good people. They're two very, incredible countries, beautiful countries. They've got to stop. Last month, they had 25,000 people killed. Soldiers, mostly soldiers. Some people. chi nom na chamin ke I vai hom ma to kilem le ba kilem hen to rana kha mai zong ma be to ran bel gen lo hi gen ding in zong bel kilom kin lung dam hoi ma hi china Donald Trump in interview te na dong ki kiตัวเป็นอามาวิเปลี่ยนเสียที่นี่จิลันสกีไลขากเบลยูนคานิลีนีอาคาขีนะตัวจางอินะฮิรัสเซียยูเครนไวตัวกิไซตัวเลยตัวงา political science มินทางมามีอลชิมายากิจิปะตัวไปทุกอย่างน่าแล้วเป็น Давно, на протяжении десятилетий, сложился между Россией и Индией. Мы работу продолжаем практически по всем направлениям, имеется в виду и правительственный уровень, и межпарламентские связи по линии участников экономической деятельности. Мне приятно отметить, что в этом году у нас подрос товарооборот. Если в прошлом году он немножко снизился, то в этом году подрастает. И это в том числе, а может быть прежде всего, заслуга. Russia Ukraine ไว้กวนเจ้าดิงยามจีตกิไซและมามุดานะกิดองเฮนะอามันเบลนี่ดังไปกะเกนสาฮิเจ Ukraine เต็นเลลดิงฮี Ukraine เต็น Russia เป็นโซโลดิงฮีมาจินะzaมันเสียงตะหินนะเกนฮี Ukraine is a really good example of this, and a number of European leaders have basically said we should fight to the last Ukrainian. I mean, this is actually what we're doing. The Ukrainians are going to lose this war. I could lay that out for you. They should have quit a long time ago for their own good. ตัวมากุมตั้มปีไลไปกินยูเครนเต็นรัสเซียโดเป็นอคอริงุกิซัมฮีบางฮังฮียูโรเปียนยูเนียนเต็นยูเครนเตตุงะกาลดิงฮีเจียทาปิยาผู้เต็นตันฮิมจีและยูโรเปียนกาลกับเตรัสเซียโดวาซีตัวต้องอำนายโล You don't see these Europeans fighting and dying over there, right? The British, French, and German leaders, they're really enthusiastic about continuing the war, but that's because their people are not dying. ถ้าวิทาวตั้งปวงดูปีโลไอ้ส่งตัวนั้นสุ่มเลยไปจังตัวหูเด้งตัวต่อจิลันสกีอินหมดเลยรัสเซียเตะโซฮิเล่ยูโรปเตะริงาเมดนาเลียนแล้วมาให้มานี่นะเอ็นท้าวตั้งสีเด้งสุ่มสีเด้งนนตักนางดูเปียงดูสักดิ่งอยู่เปล่งแต่อมจีเป็นอามาว่าดิ่งอ่ะเฮ้ยเป็นที่นะตัวหางอ่ะยูโรปเต็นถ้าเปียกจีตะหางเปียฮีไอ้ส่งยูเปล่งแต่เป็นอ่ะคอลดิ่งกิซัมมาขี้นะRussia เป็นโซโลดิงฮีชินะเกนี่ Your question is, should we give them more assistance? Truth is, we didn't have more assistance to give them. ก็จังฮียูเครนแต่หูนับตัวเล็กเบกโกไลดิงยามตัวร้านเลียนะคอลไว้ยามจากเกนจังนะยูเครนแต่เปิกมาหูนับกว่านะเปียส่งยูเครนแต่รัสเซียโซเกนแต่จีตัวเบลามาโมนาชินิมารัสเซียแต่อิจิเป็นบังตัวกี่บังยามจีและเซนแต่ของตัวมาตัวกี่บังฮีจีUS เต็นเป็นกาลิโดจังนะจีเอเบ US เตเลยหินิตุ่มกำเต็นขัดนาส่งเป็นฮัดมาโอยกูดาฟาสมันเวรัวขัดนาส่งฮัดมา US เต็นอิหร่านกาลิโดดันนั่นน่ะเอนุนจีไอส่งขันขัดหวังจินโตจังนะวิชปนารีที่กาลวันตกิไซเป็นเป็นของเบย์ป้าฮีจีต้นส่งยูเครนเป็นตัวร้านมาฮีจี This is the big problem that Trump is going to run into in the Middle East. This is what General Kane told him. When Kane told him not to go to war against Iran, he told him that we did not have the inventories of weaponry. This is all a result of the unipolar moment.
ยูเครนเตอีกาลวันบอนะพวกแคมเปอุสังนะรัสเซียเตกาลวันบอนะพวกตำรวจทำยูโรปกำเตกาลวันบอนะพวกสังอ่ะ production base กี่จีนะรัสเซียเตกาลวันบอนะพวกตำรวจทำฮีจี Сила – це те, що рухається вперед. Суходолом, водою, небом. Там, де ворог шукає нашу слабкість, ми створюємо свою перевагу. ตัวมันเห็นกาเป็นหูนาเปียกแบบดิ่งกิสัมโลหิจินะมันนั่นแกนี่ The Russians have more people, and the Russians have a highly potent industrial base. They did not run down their industrial base. เซนเตของ Chinese จีสองมันเกนี่นะเซนเตรัสเซียเตนี่จีเป็น drone ไซซง ballistic missile ไซซงตัวนั้นกาลวันเป็นตุยเป็นนั่นเด้ปั๊มตัวอีหุบดานะหุบคิดให้นะยาเป็นขัดคิดคาราบอลเจ้าตัวนั้นไอ้มันนี่กาลเป็นกิจโจโรดิ่งฮีจีนะมันนั่นแกนี่ We do very well for the first month. Then we begin to run out of weapons. And the Chinese, like the Russians, have a huge manufacturing base. They can pump out huge numbers of weapons. US เต็นตอมหกเท่าตั้งอินในอีเวกปีตัวลีของฮีนะอิหร่านนี่เราจังอินะตั้งซาลีเป็นกาลนี่สุนินไปฮีเจ Just Tomahawk missiles in the Iran war. We have 4,000 Tomahawk missiles total. 4,000 total Tomahawk missiles. You can burn through 4,000 Tomahawk missiles in 2 weeks. Again, this is what General Kane told Trump. อันกาลนี่กับหลายเลยหังตั้งตัวขัดใบดิ้งตั้งตัวลีส่งปันตัวขัดใบและเสรีสวะเสขัดใบตาตัวอิหร่านอากิโซฮินายโลตัวมันใน US เตยส่งอินนี่ตุ่มกำเต้นกาลเป็นนิคอลบอลริงกิสัมฮีจีนะอามันนั่นแกนี่ And this was a preventive war because of NATO expansion. จังฮิรัสเซียและยูเครนไว้เป็นมาเลยบางหางกาลงเปียงเฮียมชีเป็นอิเทอิสาฮินะ preventive war รัสเซียเตยดิ้งอามากิดาขอนาให้เจเว NATO expansion ฮีตาเน็ต channel ส่งปริญญาเซลหังนะ US เตนมาวิ NATO กิเบลปอลเป็นเยอรมนีองก้อยตัวจังโปเลนะองก้อยอิสโตเนียลำคองก้อยอาตอบนารัสเซียกำกิแวงเหรียญยูเครนเตสดงะนี่ตัวองต่างใจดีงบอลจังนะรัสเซียเต็นอีเป็นเปียงไทยนนเกจีองโดเฮเจ Наші дороги, наші міста, наше небо, наше право жити вільно на своїй, Богом даній землі. Українська сила сьогодні має різні форми. In April of 2008, NATO announced that it was going to bring Ukraine into the alliance. ตัวนี้เล่นยัดกูมีนะตัวถูในตัวเต้นองต่างก้อยนะตัวคนไล่ไปกินที่เป็นเสพไว้แล้วหิมะจากกาเกนที่เจ็บมันส่งต่อจังรัสเซียงำสุงอาอม US ambassador ปะรัสเซียงำอม US ambassador ปะส่งอินในตัวกี่ปอนะเป็นยูเครนอ่ะอีกก็แง่ๆแหละรัสเซียเต้นองโดริงที่รัสเซีย president เตเบคิโลกาลมาไกเตส่งกาลสุงอาคอมเมนดาเตแคมป์วิลงซิมเป็นในตัวกี่ปอนะเป็นยูเครนเอาตุนไงแหละตัวเป็นรัสเซียแต่มั้งเน็ตช็อคจริงนะกอลงแม็กตัวกี่บังตาฮีเจ้าไงสุนวีเวลฮีนะ US เต็นตัวนี้ตัว expansion เป็นอีฮอลบอลลิงที่สามีเจ้ารัสเซียงกับมาม US ambassador ป้าตัวนั้นเกณฑ์ฮีนะไอ้ส่งกลัวมันง่ายแล้วฮีเจ้ And the Russians said, not going to happen. Ukraine is not going to become a part of NATO. And by February 2008, it was becoming a de facto member of NATO, and the Russians invaded. โปแลนด์ของไอ้ส่งเช็กกิสโลวาเกียของไอ้ส่งตัวร้านองเปียงตัววินะกว่ามันอ่างไงเราจังนะในตัวส่งอายูเครนอากิปอลมามั้งรัสเซียเตนามาวิ preventive war หินะตัวนี้แหละซ้อมและลีจังนะรัสเซียเตนใครเมียหลักองกิปันเฮ Вона бачить далі, діє швидше і знаходить шлях там, де, здається, його немає. Бо незалежність – це не лише те, що ми успадкували. Це те,
що ми щодня захищаємо. Just a little bit of background here. As I said, first big expansion of NATO, 99. Second big expansion, 2004. Then April 2008 is when we announced that Ukraine will become a member of NATO. In amaging gamyi alay tang lian in gen lehang bal Crimea pen ju ai zong Crimea sunga mi ateng te pen aminamin Russia mi te tamzo hi in tu donga Ukraine ten laki ding hak sa sak na ma te angam gi panin gen tenan chiao pan India le ko ngam ye we ai zong Mizoram ma teng mi te le teri ma teng te pen gen te na so million mang hi le to pen aking gom na or ma angam gi pana ko ngam India ngam ma ki chi ha nga ami te pen khat to ran din mo na min Crimea khong pen a Crimea sunga teng te ma zong in Ukraine te u tuan lo mai thei to za thong hak sain Russia te preventive war hi china amanan again hi 2014, February 2014 is when we help overthrow the democratically elected leader of Ukraine. To bela ma mo dan hin aman bel zo het loading hi chang genin ai zong ina Ukraine te zong to lai tak khang to ki sama ma o po te na on zong Zelensky phin chi mai ni mo to lai khak na songa achi dik dek phiao hin bang chang ong swak to ri mo yam ki do na zong to sang na se zo mai the hi economic cooperation, trade, energy, fertilizers, nuclear, other dimensions as well. I'd be pleased to speak about it in detail, but overall, I think our economic cooperation has grown very significantly. Prime Minister Modi looks forward to meeting you at the SCO summit, then welcoming you in India for the BRICS summit, and in due course, as per your mutual convenience, having the annual summit. So we have, Excellency, I think, a very strong picture of cooperation to present. And I again thank you very much for the honor of receiving me today. To chang tu jing sanga gen ding ai gen pen Venezuela te yi Vice President no President thak no chi jaw ne del zero records to lai tak India ong pai na India te to sumbol khom nai zong inaji mei tui lam ai zong na investment ai zong to lai tak sem khom jing han chia mo hi US te le Iran te ong ki kap lian chang ina hamus tui lam piong ki kha kina India gam sunga mei tui alot kem pe visa som sangi percent kim bang to hamus tui lam pi pana pa ya hi manina India ten hak sa sa hi in Russia tong pan mei tui le to chang Venezuela te tong pan mei tui lak chi ta ka India ten la hi Venezuela te mei tui ala kem pe zong US ten sia som ni lenga lak ding cha tang ko sa hi na to chang India ten Venezuela te mei tui le ngam non lo ai zong US ten Iran ong kap tak te mei tui ba ong boy cha US ten Venezuela te mei tui pen ki lei thai hi chang gen ke gen to chang India ten Venezuela la te lei tu mei tu ana lei ke ke to ni le som ni lengok mei kha sung bek bekina Venezuela te mei tu ni khat sung na pe pa teng li le lang kim India ten lei de ni na to arana India ten Venezuela mei tu ni khara pe pa teng li wal bang man ta ga ong lak thaya thu boy om het ke la Venezuela sumbol na zong ong khang to ki zo de uding he US ten a khak chip din mon pan mei tu zuak thai din mon ong mai te in to ari nga Venezuela te President of India pai lai ta khi ama bel Maduro ale pe no ma te Maduro acham pe no hai mani na to za pin bel mi thu pi hi khol ke in to rong chang US te zong to za sa ama de bang lian in kilem na bo zo nai lo na US te zong in thu sit din por khat khong zong khat ve ve na gen thei US te le Venezuela zong US ten ga kap khap to sik lo na ama wi chi dan amang ding der zero records om chang na Maduro man hi cha ki gen hin to hi na to der zero records hi India ga mong zin na to ki sai gen ni Thank you, Mr. President, and let me first of all begin by conveying the good wishes of Prime Minister Narendra Modi. Thank you. Excellency, he has
given me a personal communication, which I would like to hand over to you.